ถ้าไม่มาเที่ยวกรุณาแวะมาเยี่ยวก็ยังดีครับเซ็กซี่กว่านี้ก็นี่สมาชิกนะคะ วันนี้พี่ยิ้มเทียนใช่ไหมเทียนนี่โอ้โหแม่จ้าโว้ยองค์แม่ลงแล้วอ่ะองค์แม่ลงมีสี จัดกบปลาที่โง่กับนั่นเลยแหละพี่ค้าค่ะขอด้วยค่ะพี่เอแล้วก็ตัวเอง พี่ครับขอ ค้าสักหน่อยไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ Okay.